ทุกคนสวัสดีค่ะและนี่คือมีโซสตอรี่นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อของการรีวิวแอป Tinder นะคะรีวิวโอป้าที่เจอในแอป Tinder นะคะแต่บรรยากาศวันนี้เห็นไหมคะว่าเริ่มจากหน้าบ้านนะคะอันนี้ก็เป็นบ้านที่เราอยู่ปัจจุบันนะคะบ้านสวนของฉันที่กำลังทำเพจนะคะก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะคะตอนนี้ก็มี3เพจแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราเดินเล่นกันไปเรื่อยๆแล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆนะคะก็ถือว่าใครเหงาก็เข้ามาฟังแล้วกันนะคะจะเป็นการรีวิวแอป Tinder นะคะที่ก็ได้เจอกับโอป้านะคะเจอผู้รีวิวว่าใช้แอปยังไงให้เจอกับโอป้าด้วยนะคะเดี๋ยวคุยกันไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะนะคะแล้วก็พาเดินเล่นเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศนะคะวันนี้อากาศดีมากนะคะจริงๆมันครึ้มฝนแหละแต่ว่ามันจะไม่ร้อนนะคะแล้วก็ค่อนข้างเขียวค่ะแถวๆนี้นะคะสวยนะคะบ้านแถวนี้สวยมากเลยนะคะเรารู้สึกว่าที่นี่มันสงบแล้วก็มันฮีลใจได้ดีมากๆนะคะอันนี้ระหว่างเดินเล่นก็พาชมวิวไปด้วยนะคะจะได้รู้ว่าเราอยู่ที่นี่เป็นยังไงเราชอบที่นี่เพราะอะไรนะคะเพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งด้วยนะคะและสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะแบ่งเป็น3พาร์ทละกันนะคะพาร์ทแรกนะคะก็เล่าถึงเคลียร์ปมดราม่าละกันนะคะสาเหตุของการหย่านะคะเตรียมเอกสารมา3ปีแต่ว่าทำไมไม่ไปต่อนะคะทำไมถึงหย่านะคะก็เดี๋ยวมาคุยกันว่ามีสาเหตุมาจากอะไรละกันนะคะก็จะได้เคลียร์ปมกันไปนะคะส่วนอันที่2นะคะพอประเด็นหย่าจบลงไปแล้วนะคะก็จะเป็นการรีวิวแอปค่ะว่าเราใช้แอปยังไงนะคะอย่างที่บอกนะคะแอป Tinder นะคะทำยังไงให้ได้โอป้านะคะให้ได้เจอโอป้าแล้วก็ได้เจอกับค่อนข้างผู้ชายที่ตรงสเปคนะคะทำยังไงนะคะรีวิวแอปนะคะแล้วก็ส่วนที่3ก็จะเป็นการรีวิวโอป้านั่นแหละนะคะว่าพอเจอกับคนนี้นะคะแล้วได้มาเจอตัวจริงเป็นยังไงนะคะก็เอาเป็นว่า3พาร์ทนี้นะคะถ้าใครอยากจะฟังพาร์ทไหนนะคะก็กดเข้าไปฟังนะคะเดี๋ยวจะทิ้งนะคะเป็นเวลาไว้ให้นะคะก็กดเข้าไปฟังตามเวลาได้นะคะอยู่ในคอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้บนสุดเลยของคลิปละกันนะคะก็เลือกดูได้นะคะจะได้ไม่เบื่อนะคะว่าอยากดูพาร์ทไหนนะคะแต่ถ้าใครที่ก็เหงานะคะเซ็งๆอยากฟังแล้วก็อยากดูวิวไปด้วยนะคะก็ฟังเพลินๆไปพร้อมกับดูวิวเลยก็ได้นะคะเอาล่ะนะคะก็เดี๋ยวเริ่มที่พาร์ทแรกนะคะโอ้โหวิวสวยแสงสวยด้วยนะคะตอนนี้นะคะอันนี้ด้านหลังสวยค่ะนะคะเข้าเรื่องนะคะพาร์ทแรกนะคะก็เริ่มจากประเด็นหย่าละกันนะคะทำไมถึงหย่าใช่ไหมคะจริงๆเนี่ยเราก็เริ่มนะคะเรียกได้ว่าผู้หญิงมันก็มีเซนนะคะว่ามันค่อยๆห่างไปนะคะไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่นะคะแล้วก่อนหน้าที่เราจะมาทำงานที่รีสอร์ทนะคะที่บัตเลอร์นะคะก็รู้สึกห่างกันละนะคะช่วงนั้นเนี่ยก็เห็นไหมคะว่าจากที่เขาบอกเขาจะให้เงินเดือนบ้างนะคะบอกว่าจะดูแลนู่นนี่นั่นนะคะสุดท้ายนะคะมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปนะคะเขาให้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะให้ตลอดไปนะคะเราก็ตัดสินใจนะคะว่าเฮ้ยมันเริ่มเปลี่ยนนะคะเขาไม่ค่อยเหมือนเดิมนะคะเราก็ตัดสินใจออกมาทำงานนะคะมันก็มีรายได้ด้วยนะคะดีกว่าเรียกว่าอยู่เปล่าๆไปโดยที่เสียเวลาไปวันๆนะคะเรารู้สึกว่าแต่ละวันที่ใช้ไปถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอะไรนะคะให้มันงอกเงยหรือว่าไม่ทำให้มันมีรายได้อะไรเข้ามาเราค่อนข้างที่จะเสียดายเวลานะคะแล้วก็ไม่อยากฟุ้งซ่านด้วยนะคะเพราะว่าถ้าอยู่เฉยๆมันจะคิดมากแล้วมันก็จะฟุ้งซ่านนะคะอันนี้พอได้มาทำงานมันก็เลยเป็นโมเมนต์ที่มันก็ไปเจอประสบการณ์อะไรที่เราก็ไม่เบื่อดีนะคะแล้วนี่แหละค่ะพอประมาณ1ปีนะคะที่เรารู้สึกว่า3ปีในการเตรียมเอกสาร2ปีที่เรายังคุยกันปกตินะคะแล้วก็พอมาปีหลังนี้นะคะนั่นแหละค่ะมันก็เริ่มชัดเจนขึ้นนะคะเราก็เอาจริงๆนะคะเราไม่ได้ใจร้อนด้วยนะคะถ้าใครเวลาปรึกษากับใครหลายๆคนนะคะก็บอกว่ารอมา3ปีนะคะซึ่งแม่บ้านนะคะที่เรียนภาษาเกาหลีกับเรามานะคะเรียนมาพร้อมๆกันนะเป็นรุ่นเดียวกับเรานะคะคือเขาไปเกาหลีกันหมดแล้วนะคะไปหมดแล้วจริงๆเหลือเราอะค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคนที่เขาคิดอยากจะทำอะค่ะมันไม่น่าที่จะยากขนาดนั้นปะวะนะคะถ้าทำก็น่าจะเสร็จไปนานแล้วแล้วก็น่าจะได้ไปนานแล้วเพราะว่าเพื่อนเราก็ไปหมดแล้วจริงๆนะคะแล้วพอเราเริ่มหมดความอดทนมากๆค่ะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วนะคะรอกันมา
2 ปีก็แล้วนะคะ3 ปีก็แล้วนะคะมันไม่ใช่ละนะคะก็เลยถามเขาไปค่ะตัดสินใจถามเขาไปตรงๆเลยค่ะว่ามันติดอะไรนะคะมันมีปัญหาอะไรทำไมถึงไม่ทำสักทีนะคะเพราะถ้าอยากจะทำนะคะเราว่ามันทำไปนานแล้วนะคะมันไม่น่าจะยากขนาดนั้นนะคะเพราะว่าเคสจากเพื่อนร่วมคลาสของเราด้วยนะคะแล้วก็จากในกลุ่มของแม่บ้านด้วยนะคะเราจะพยายามเข้าไปคลุกคลีกับคนที่อยู่ในกลุ่มแบบนี้เยอะมากนะคะมันทำให้เราได้รู้หลายๆอย่างด้วยนะคะก็พอเราได้รู้ว่าเฮ้ยมันมีขั้นตอนแล้วก็มันไม่น่าจะยากขนาดนั้นนะคะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำสักทีมันเหมือนรออะไรก็ไม่รู้อยู่อย่างนั้นนะคะเราไม่รู้ว่าต้องรอไปอีกนานขนาดไหนนะคะก็ถามเขาไปเลยค่ะว่าจะทำให้ไหมนะคะถ้าไม่ทำนะคะเดี๋ยวเราจะไปหาคนอื่นที่เขาเต็มใจทำให้นะคะมาทำให้ก็ได้นะอะไรเงี้ยก็เหมือนทะเลาะกันแล้วก็ประชดกันไปนะคะอาจจะเป็นเพราะคำนี้ด้วยค่ะก็ทำให้เขาโกรธนะคะโกรธมากนะเขาก็คิดในมุมว่าอ๋อเขานี่ไม่ได้รักเขาเลยใช่ไหมนะคะอยากได้แค่วีซ่าใช่ไหมพอไม่ได้ทำให้พอไม่มีผลประโยชน์ก็จะเลิกใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โกรธมากนะคะพอเราได้สตินะคะเราก็ขอโทษเขานะคะว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่ว่าเรารอนานมากแล้วจริงๆนะคะมันไม่ได้ใจร้อนด้วยนะคะ3 ปีนะคะ3 ปีเลยนะคะมันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะทั้ง2 อย่างเลยนะคะว่าเขาอาจจะโกรธจริงๆหรือว่าเขาอาจจะรอเวลาให้เราเป็นคนพูดนะคะพอพูดเขาก็นะคะได้โอกาสนี้ก็เลยบอกเลิกเลยนะคะหรือว่าจะไปแล้วไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้วทะเลาะกันนะคะแต่จริงเรานะคะก็รอนะคะเพราะว่าคนเก่าเนี่ยถ้าเกิดว่าช่วงที่ยังรักกันนะคะถ้าเกิดว่าทะเลาะกันอะไรเงี้ยก็จะเขาใจร้อนเนาะจะรอให้อะไรมันเย็นลงกว่านี้นิดนึงนะคะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเย็นลงนะคะมันอาจจะเปลี่ยนนะคะเขาอาจจะกลับมาคุยกันนะคะแต่ว่าเราก็รออยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะแล้วก็ได้รู้ว่าเฮ้ยเขาไม่กลับมาแล้วจริงๆนะคะเขาตัดสินใจแล้วนะคะพอเราถามย้ำว่าคุณตัดสินใจดีแล้วใช่ไหมนะคะว่าอยากจะจบกับความสัมพันธ์นี้แล้วจริงๆนะคะพอได้รู้แบบนั้นแล้วนะคะว่ามันชัดเจนแล้วนะคะคราวนี้ก็เราก็ต้องยอมรับค่ะเหมือนเดิมค่ะกับที่ผ่านมานะคะเราผ่านมันมาได้ยังไงนะคะก็คือยอมรับนะคะตัดใจยอมรับนะคะหาวิธีแก้แล้วก็เดินหน้าต่อเหมือนเดิมเลยนะคะบางอารมณ์นะคะก็รู้สึกว่าเฮ้ยอีกแล้วเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ร้องไห้กับที่ทำงานนะคะเพื่อนร่วมงานคนที่เราสนิทใจแล้วเรารู้สึกว่าปลอดภัยในการที่จะเล่าอะไรให้เขาฟังนะคะก็ได้ระบายกับเพื่อนไปนะคะมัน3 ปีเลยนะมันไม่ได้แค่เสียใจในเรื่องของผู้ชายแล้วนะคะมัน3 ปีกับการรอแล้วก็เตรียมเอกสารนะคะแต่ว่าในเมื่อนั่นแหละค่ะมันไม่เป็นอย่างที่หวังนะคะอีกแล้วนะคะรอบที่3นะคะแต่รอบนี้มันหนักหน่อยนะคะแล้วก็เป็นทะเบียนสมรสด้วยมันจะยากกว่าเดิมนิดนึงโอ้โหแถวนี้นะคะปกติแล้วเราจะมาปั่นจักรยานเดี๋ยวให้ดูวิวนะคะสวยมากนะคะเราจะมาปั่นจักรยานตอนเย็นออกกำลังกายนะคะแต่วันนี้ก็เนี่ยแหละค่ะเพื่อทุกๆคนนะคะพามาชมบรรยากาศซึ่งตอนนี้ก็ร้อนแล้วนะคะเอาจริงๆมันไม่ได้อากาศเย็นสบายแล้วนะคะร้อนแล้วนะคะไปต่อค่ะเราก็ต้องมานึกแล้วนะคะว่าแล้วหลังจากนี้นะคะเอาไงต่อล่ะนะคะจะเอายังไงต่อดีนะคะจะเดินไปข้างหน้าจะพอไหมนะคะกับคนเกาหลีนะคะจะเปลี่ยนประเทศหรือจะคบคนไทยหรือไม่คบใครแม่งแล้วไปบวชเลยดีไหมคิดหลายอย่างเหมือนกันนะคะสุดท้ายแล้วก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นคนมุ่งมั่นนะคะเราเป็นคนไม่ค่อยเปลี่ยนเป้าหมายนะคะแม้ว่าใครจะพูดยังไงก็ตามแม้ว่าเราจะสะดุดแม้ว่าเราจะล้มนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วเรารู้สึกว่าก็ยังอยากไปเส้นทางนี้ให้มันสุดเลยนะคะถ้ามันไม่ไหวจริงๆนะคะในอนาคตก็ค่อยเปลี่ยนละกันนะคะแต่ในขณะที่มันยังพอที่จะมีหนทางนะคะเราก็คิดว่าจะทำยังไงให้ได้เจอกับชาวต่างชาตินะคะเราต้องเอาตัวเองไปอยู่กับสถานที่นั้นๆนะคะเราก็มาคิดดูว่าทำยังไงที่จะทำให้เจอคนเกาหลีนะคะก็มีอยู่2 ช้อยนะคะก็คือพาตัวเองเข้าไปค่ะนะคะที่ไทยนะคะก็ที่มีคนเกาหลีอยู่นะคะก็จะเป็นที่โคเรียทาวน์ที่กรุงเทพนะคะหรือไม่ก็จะเป็นที่พัทยานะคะนั่นแหละนะคะแต่มันนึกดูอีกทีช่วงนั้นทำงานด้วยค่ะทำงานอยู่บนเขาเนาะนะคะก็เลยรู้สึกว่ามันจะคุ้มปะวะแล้วการที่ไปแบบนั้นจริงๆมันเหมือนได้เจอตัวจริงนะแต่มันแคบนะคะ
มีอีกวิธีหนึ่งก็เลยคิดว่านะคะเดี๋ยวใช้แอปเอานะคะก็เป็นแอป Tinder นะคะก็หลังจากโหลดนะคะแอปมาแล้วนะคะก็ทดลองใช้อีกครั้งค่ะก็เรียนรู้วิธีการใช้งานจนรู้สึกว่าวิธีการไหนที่จะทำให้เราได้เจอกับคนต่างชาตินะคะที่ค่อนข้างตรงสเปคที่สุดนะคะจริงๆเราไม่ได้คาดหวังนะคะว่าโหลดแล้วจะได้เจอใช้แล้วจะได้เจอคนดีแต่งงานเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คาดหวัง 100% ขนาดนั้นแต่ถามว่ามันเป็นโอกาสมันเป็นการเพิ่มโอกาสที่ทำให้เราได้เจอกับคนที่หลากหลายนะคะหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไมไม่เปลี่ยนประเทศบ้างวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีผู้ชายอีกหลายๆชาติที่ดีกว่าเกาหลีเยอะเลยนะคะจริงๆเราเปิดใจนะคะเราไม่ได้คิดว่าจะเป็นที่เกาหลีนะคะอย่างเดียวนะคะแต่ท้ายที่สุดนะคะเราก็ลองแล้วจริงๆค่ะลองคุยกับคนไทยนะคะลองคุยกับอเมริกายุโรปนะคะจีนไต้หวันคุยมาหมดแล้วนะคะแต่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะคุยแล้วมันไม่สนุกอ่ะเราไม่ได้ชอบวัฒนธรรมไม่ได้ชอบภาษาของเขาไม่ได้ชอบแม้กระทั่งทรงผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะวิธีการพูดการสนทนานะคะมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่จริงๆค่ะสุดท้ายก็วนกลับมาที่เกาหลีนะคะคนเกาหลีนะคะแล้วถ้าใครอยากรู้วิธีเล่นนะคะว่าเราเล่นยังไงให้เจอกับคนเกาหลีที่ค่อนข้างที่จะตรงสเปคเลยละกันนะคะกับผู้ที่ค่อนข้างที่จะแบบงานดีตรงสเปคนะคะทำยังไงเดี๋ยวเอาวิธีมาบอกกันละกันใครที่เล่นเป็นนะคะก็ข้ามไปเลยละกันแต่ใครที่อยากรู้วิธีก็เดี๋ยวตามมาดูกันเลยละกันนะคะเดี๋ยวแคปให้ดูค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องโหลดแอปมาใช้ค่ะแล้วก็ลงทะเบียนนะคะเพื่อใช้งานจากนั้นก็ไปแต่งโปรไฟล์กันค่ะคลิกเข้าไปนะคะแล้วก็ใส่รูปตามใจชอบเลยนะคะจะปรับเปลี่ยนซ้ายขวาบนล่างยังไงก็ได้แล้วแต่เราเลยนะคะหรือจะกดกากบาทค่ะแล้วก็เปลี่ยนรูปใส่รูปใหม่ก็ได้นะคะส่วนด้านล่างจะเป็นข้อมูลโปรไฟล์ของเราทั้งหมดค่ะว่าเราอยากจะนำเสนอตัวตนของเรายังไงให้เขารู้จักนะคะอันนี้เป็นเหมือนหัวข้อใหม่มานะคะให้ลองตอบคำถามเล่นๆนะคะเยอะเลยนอกจากนี้นะคะก็จะใส่ความสนใจความสูงน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่บุคลิกภาพหรือว่าใส่อันนี้เป็นสถานะความสัมพันธ์เราเลือกไปที่ขอคนรักจริงหวังแต่งนะคะระบุมาเลยนะคะโหมดของการเพิ่มภาษาที่เราพูดได้อะไรเงี้ยค่ะก็ระบุไปเลยนะคะพูดได้กี่ภาษานอกจากนั้นก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวค่ะราศีการศึกษาครอบครัวฉีดวัคซีนหรือยังอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้จะเป็นบุคลิกภาพค่ะที่เขาจะรู้จักตัวตนเราได้มากขึ้นจากการดูว่าเราบุคลิกภาพเป็นแบบไหนนะคะมันดีมากเลยแล้วก็ด้านล่างค่ะก็เป็นเหมือนไลฟ์สไตล์เนาะนะคะว่าเราเป็นแบบไหนพ่วงกับโซเชียลได้ด้วยนะคะสนใจเป็นเพศไหนแล้วก็ต้องการที่จะให้โชว์อายุไหมนะคะอันนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์นะคะที่เขาจะเห็นในมุมมองแบบนี้นะคะชื่ออายุนะคะแล้วก็สีน้ำเงินตัวนั้นจะเป็นเหมือนระบุตัวตนแล้วนะคะว่ายืนยันแล้วจากหน้าจริงของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็สามารถที่จะกดตรงลูกศรเพื่อเลื่อนดูรูปเราได้แบบนี้เลยนะคะเราเองก็เหมือนกันนะคะจากนั้นเดี๋ยวเข้าไปที่ฟันเฟืองค่ะไปที่การตั้งค่านะคะอันนี้สำคัญเหมือนกันนะคะว่าก่อนหน้านี้ที่ใช้ฟรีมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะแต่พอเสียตังค่ะอันนี้เราก็จะสามารถนะคะระบุความชัดเจนของคนที่เราต้องการด้วยนะคะทั้งอายุนะคะไปท่องโลกนี่แหละค่ะมันจะเป็นเหมือนเราไปปักหมุดที่ต้องการปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการเดทในระยะใกล้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะระบุโซนแถวนี้แต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะอย่างเราค่ะเราต้องการเกาหลีนะคะ only เลย Korea only เราก็ปักหมุดไปที่เมืองนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ลองเป็นตัวอย่างให้ดูไปทางโซนยุโรปนะคะแต่จริงๆเราคุยมาหมดแล้วค่ะทั้งยุโรปนะคะอเมริกาจีนไต้หวันฮ่องกงไทยก็คุยมานะคะสุดท้ายกลับมาที่เกาหลีเหมือนเดิมนะคะมันก็จะมาขึ้นที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะที่เราปักหมุดส่วนหน้าแรกนะคะถ้ากดเข้าไปนะคะมันก็จะมีตัวเลือกนะคะที่หลากหลายคนแหละมาให้เลือกนะคะเราจะปัดซ้ายจะปัดขวาจะกดรายการโปรดไว้ก็ได้นะคะหรือจะกดกากบาทนะคะก็คือไม่ใช่ไม่เอานะคะกดหัวใจก็คือชอบแล้วก็กดดาวก็คือรายการโปรดถ้าไม่แน่ใจว่าคนนี้เป็นยังไงก็กดเข้าไปดูที่โปรไฟล์ของเขามันก็จะเห็นเหมือนที่เราลงนั่นแหละค่ะเราจะได้รู้จักเขามากขึ้นแล้วก็มีมาให้เลือกเยอะมากอย่างที่บอกค่ะมันมาง่ายไปง่ายแต่อย่างน้อยก็ได้เจอนะคะ
เห็นไหมคะหลักๆก็จะเป็นชื่ออายุแล้วยืนยันตัวตนไหมนะคะก็จะเป็นปุ่มสีน้ำเงินนะคะปุ่มที่2นะคะก็จะเป็นดีเทลของยิบย่อยปุ่มที่3นะคะกดเข้าไปเห็นไหมคะข้างบนจะเป็นคนที่เขามาไลค์เราเห็นไหมคะมาชอบเราถ้าเรากดชอบเขาก็จะเป็นแมทแบบนี้นะคะแล้วก็ลองเข้าไปดูว่าเป็นยังไงนะคะเขาอาจจะทักมาหรือเราทักไปเห็นไหมคะมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการคุยกันถ้าอยากคุยก็กดลงไปที่ข้อความแบบนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นคนที่เคยคุยนะคะเคยคุยตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้วนะคะแล้วถ้าเกิดอยากลองคุยนะคะนอกจากพิมพ์คุยเราสามารถที่จะพ่วงกับโซเชียลอื่นๆนะคะ IG กาเกาก็คือออกไปคุยนอกแอปได้ด้วยนะคะ Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะไปส่องมันจะได้ไปวิดีโอคอลกันไปยืนยันตัวตนกันให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะนี่ค่ะถ้าเกิดว่าอยากจะคุยนะคะก็ใส่รายละเอียดแล้วก็เลือกส่งไปอีกทีหนึ่งนะคะของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเกาหลีก็จะเกาอะไรเงี้ยชาติอื่นก็จะเป็นไลน์อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถส่งกิมมิคอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้ได้นะคะลูกเล่นของเขาอันนี้ก็คือการรีวิวทั้งหมดค่ะเนี่ยแหละค่ะก็ได้เจอกับโอป้าที่ค่อนข้างตรงสเปคนะคะใครที่คิดว่าอยากจะลองเล่นนะคะก็ลองโหลดมาดูแล้วกันนะคะเราว่ามันก็เป็นการเพิ่มโอกาสที่ดีนะคะอย่าไปคาดหวังมันค่ะว่ามันจะเล่นแล้วจะได้เจอคนที่ใช่ 100% อะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคาดหวังขนาดนั้นนะคะเพราะว่าการคาดหวังนะคะไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังนะคะการใช้แอปค่ะมันเหมือนได้เข้าไปกรองนะคะว่าส่วนสูงลักษณะนิสัยใจคอนะคะเข้าไปส่องไลฟ์สไตล์นะคะได้เรียนรู้กันผ่านทางโปรไฟล์มาระดับหนึ่งแล้วนะคะก่อนที่จะเจอตัวจริงกันนะคะแล้วก็จะต้องมีการเช็คโอ้โหมันมีค่อนข้างมีดีเทลเหมือนกันนะคะร้อนมากนะคะตอนนี้ก็แวะพักสักนิดนึงนะคะก็เพิงหมากเหงียนของชาวชนบทบ้านเรานะคะสาระพักใจนะคะแต่ว่าวิวสวยแล้วก็เขียวมากนะคะแวะมาให้ดูละกันนะคะแล้วก็มาค่ะเดี๋ยวมาต่อกันร่มๆนะคะก่อนที่จะเดินกลับบ้านละกันเนาะนะคะก็แน่นอนนะคะว่าการที่ได้เจอกันผ่านแอปแบบนี้นะคะมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะแล้วมันก็เป็นดาบสองคมนะคะแต่ว่าก็ไม่มีอะไรการันตีได้ว่าการที่เราเจอตัวจริงเลยนะคะเขาจะไม่โกหกนะคะเขาจะไม่เลิกกับเราจะไม่เลิกกันง่ายมันก็เหมือนกันนะคะอันนี้มันเป็นเพียงแค่โอกาสที่ทำให้เราได้เจอกับคนมากขึ้นนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้กันยังไงก็ตามเราจะต้องไปเดทกันไปเจอตัวจริงนะคะไปใช้ชีวิตไปลองทะเลาะกันนะคะไปลองเที่ยวด้วยกันนะคะเคยมีคนบอกเราว่านะคะมันไม่มีทางลัดสำหรับความรักนะคะเราจะต้องไปเดทกันเป็น10-20 ครั้งนะคะเพื่อที่จะมาพบว่ามันไม่ใช่นะคะก็หลายคู่เหมือนกันนะคะแต่บางคู่ที่ได้เจอกันแล้วเฮ้ยมันเจอคนที่ใช่ในระยะเวลาอันสั้นแล้วก็ได้แต่งงานแล้วอยู่กันยาวก็มีนะคะมันไม่สามารถที่จะถ้าเราชอบคนดีชอบคนประเทศนี้นะคะถ้าการที่เราอยู่เฉยๆมันไม่สามารถที่จะทำให้เราได้เจอเขาแน่ๆมันไม่ใช่พรหมลิขิตที่จะมาเดินสวนกันตามทุ่งนาแบบนี้นะคะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ไปเจอค่ะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ใกล้ๆเขานะคะแล้วไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นฝ่ายจีบหรือลุกนะคะอย่างที่บอกแอป Tinder มันสามารถที่จะแบบเจอคนที่มันโอเคนะคะเราปัดแล้วเราเก็บเขาไว้นะคะถ้าเราเขาก็ชอบเราแมทกันเดี๋ยวก็ทักมาเองนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะก็คุยกันต่อก่อนที่มันจะเที่ยง ถ้าเกิดว่าตอนกลางวันมันจะหนักกว่านี้นะคะก็เนี่ยแหละค่ะโจทย์ของเรานะคะโจทย์ยากสำหรับคู่ของเรานะคะคือเราเป็นมนุษย์ introvert ค่ะอย่างที่บอกค่ะมนุษย์ introvert นะคะก็คือโลกส่วนตัวสูงนะคะจะไม่ค่อยให้ใครเข้ามาในโลกส่วนตัวของเราได้ง่ายๆนะคะแต่ถ้าใครได้เข้ามาแล้วนะคะมันจะเป็นโลกทั้งใบเลยนะคะเขาก็จะสำคัญกับเรามากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็อันนี้คือโจทย์ยากอันดับหนึ่งนะคะโจทย์ยากอันดับ2ก็คือทะเบียนสมรสค่ะเราไม่ได้เริ่มต้นจาก1นะคะไม่ได้เริ่มต้นจาก0แต่มันคือการติดลบแล้วนะคะมันหนักกว่าเดิมนะคะมันทำให้มันเป็นโจทย์ยากสำหรับคู่ของเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราเน้นปริมาณค่ะนะคะพอเราได้เล่นนะคะมันก็ทำให้เราเจอคนเยอะมากนะมันก็ข้อดีของมันก็คือได้กรองค่ะคนที่รับได้แล้วก็รับไม่ได้นะคะถ้าเกิดว่าเราไปเจอกันแค่โลกแคบๆคนที่รับไม่ได้แล้วมันจำนวนมันน้อยค่ะมันไม่พอนะคะเอาจริงๆนะคะเราคุยเยอะมากเลยนะคะคุยเป็นหลายร้อยเลยนะคะจากที่เขามาไลฟ์เราเห็นไหมคะเป็นหลัก
เกือบหมื่นนะคะแล้วถ้าเราเองก็ชอบเขานะคะมันก็จะเป็นการแมทกันนะคะแล้วก็ค่อยไปคุยกันแล้วก็ไปทักกันนะคะก็จะเป็นอีกก้าวหนึ่งนะคะแต่ว่านั่นแหละค่ะเน้นปริมาณนะคะส่วนคุณภาพเดี๋ยวไปคัดกันอีกทีนึงนะคะก็คุยกันไปเรื่อยๆค่ะใครที่เรารู้สึกว่าด่านแรกนะคะมันตรงสเปคแล้วนะคะเขาโอเคนะคะดูดีนะคะเป็นสเปคของเรานะคะเราก็เก็บเขาไว้นะคะแล้วพอเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยชอบคนนี้ว่ะนะคะเราก็จะบอกความจริงกับเขาหมดเลยนะคะว่าเราเคยแต่งงานจดทะเบียนสมรสด้วยนะคุณรับได้ไหมนะคะหลายคนรับไม่ได้ค่ะพอเราบอกความจริงไปนะหลายคนก็หายไปค่ะบางคนนะคะก็โอ้โหโคตรตรงสเปคเลยนะคะหล่อดูดีโปรไฟล์หน้าที่การงานนะคะดีมากนะหล่อรวยนะคะโอ้โหโปรไฟล์เลิศนะคะเหมือนไม่มีอยู่จริงนะคะไม่ใช่สแกมเมอร์ด้วยนะคะเพราะว่าเวลาที่เราคบเราก็จะเช็คนะคะแล้วก็มักจะใช้วิธีในการวิดีโอคอลเพื่อเช็คว่าเขาคือคนเดียวกันในรูปจริงๆนะคะแล้วก็บอกความจริงนี่คือความจริงใจที่สุดสำหรับเรานะคะเรารู้สึกว่าการจะคุยกันนะคะเรารู้สึกว่าการจะคบกันความจริงใจสำคัญที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นจะไม่มีเรื่องโกหกเลยนะคะเราจะบอกตั้งแต่แรกสำหรับคนที่รับได้เขาก็จะได้มันแฟร์สำหรับเขาด้วยนะคะก็บอกความจริงไปว่าเคยยานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะรับได้ไหมบางคนรับไม่ได้เขาก็จะหายไปเลยนะคะบางคนรับได้แล้วค่อยๆเฟดไปก็มีนะคะและบางคนนะคะก็จะเฮ้ยสเปคใช่เลยนะคะเราชอบคนอายุมากกว่านะคะอายุใช่เลยนะคะ40นิดๆนะคะดูเป็นผู้ใหญ่ดูใจดีนะคะดูใจเย็นนะคะบางคนคุยกันแล้วนะคะยอมรับเรื่องอันหย่าอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะคุยเตรียมตัวที่จะมาหาแล้วนะคะซื้อของมาฝากด้วยนู่นนี่นั่นวางแผนอนาคตคุยกันเรื่องลูกนะคะอยากมีลูกไหมอยากได้ลูกชายหรือลูกหญิงเขาบอกว่าอยากได้ลูกคนเดียวนะคะเพราะว่าไม่อยากให้เราถูกแย่งความรักนะคะโอ้เกาหลีนี่มันมีทุกอย่างจริงๆนะคะสุดท้ายนะคะอ้าวหายนะคะคุยกันอยู่หายไป3 วันนะคะนั่นแหละค่ะก็ไม่ได้ไปต่อแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะไม่ให้โอกาสกับคนแบบนี้นะคะในการที่จะแบบเขาพยายามที่จะอธิบายแต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันจริงใจต่อกันนะคะมันบอกกันได้แหละนะคะมันไม่จำเป็นต้องหายไปโดยไม่มีคำพูดหรืออะไรขนาดคบกันแรกๆยังทำแบบนี้กับเรานะคะต่อไปในอนาคตไม่มีอะไรการันตีได้ค่ะว่าเขาจะไม่ทำเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดในขณะที่เรายังสามารถมีโอกาสเลือกนะคะก็คือคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมของเราเลยแล้วที่ตลกคืออะไรรู้ไหมคะคนที่เรารู้สึกว่าเราจะไม่เดทกับคนแบบนี้เราก็จะไม่คบคนแบบนี้เป็นแฟนเด็ดขาดนะคะอาจจะด้วยหลายๆอย่างนะคะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ชอบว่ะนะคะไม่ถูกชะตานะคะสุดท้ายกลายเป็นว่าเฮ้ยพอได้ลองคุยกับเขาจริงๆอะค่ะเปิดใจคุยจริงๆจังๆกับเขานะคะกลายเป็นว่าเฮ้ยเขาก็มีมุมที่มันเฮ้ยน่ารักว่ะนะคะเป็นมุมที่ได้รู้จักตัวตนนะคะตามไปส่อง IG แล้วไลฟ์สไตล์โอเคนะคะอายุใช่นะคะสเปคตรงนะคะแล้วก็หลายๆอย่างเฮ้ยน่าจะไปด้วยกันได้นะคะทำช่องด้วยเฮ้ยอาจจะมีนะคะการคอลแลบหรือว่าการทำ YouTube ร่วมกันในอนาคตนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะหลายๆอย่างมันใช่ก็เฮ้ยลองเปิดใจดูนะคะแล้วก็รู้สึกว่าไม่ว่าเราจะไปคุยกับใครเราจะหายไปเราไม่ชอบเขานะคะยังไงก็ตามนะคะเขาไม่เคยหายไปไหนเลยนะคะมันตลกตรงที่เขารอเราแล้วเขาก็ถามว่าเราไม่อยากคุยกับเขาเหรอแต่เราไม่ตอบแต่เขาก็ยังไม่หายไปเขาก็ยังรอให้แล้วดีใจมากที่เราวันนึงเรากลับมาตอบเขาหรืออะไรเงี้ยอาจจะด้วยความที่พอตอบแล้วเรารู้สึกไอคนนี้ไอพี่คนนี้มันแปลกๆดีเนาะมันไม่หายไปไหนเลยเนาะในขณะที่เราไปคุยกับคนอื่นมาเยอะมากๆแล้วนะคะกลับมาหาเขาอะไรเงี้ยเขาก็ยังอยู่เขาก็ยังรอนะคะเลยทำให้รู้สึกว่าก็ประทับใจแล้วก็อ้าวกลายมาเป็นคนในปัจจุบันเฉยเลยนะคะก็เป็นโอป้าที่คุยกันมาณตอนนี้เลยนะคะสิ่งที่ทำให้เราชอบเขานะคะที่เรากลับไปคิดดูนะคะว่าเพราะอะไรนะคะก็คืออย่างแรกเลยนะคะเพราะเราจะจำนะคะคำพูดที่เรารู้สึกว่าประทับใจนะคะที่เขาพูดกับเรานะคะครั้งแรกเลยคำแรกเลยนะคะที่เราบอกว่าเราเนี่ยนะคะเคยหย่ามาแล้วนะคะคุณรับได้ไหมนะคะเขาก็จะบอกเราเหมือนกันเลยนะเพราะว่าเขาก็เคยหย่ามาเมื่อ4 ปีที่แล้วเหมือนกันนะคะเพราะเขานะคะจะค่อนข้างพูดตลอดเลยว่าเขาไม่อยากเสียใจเขาไม่อยากเลิกกันแล้วนะคะไม่อยากถ้าคบกับใครเขาอยากจะคบนานๆนะคะแล้วก็อยากจะเป็นความรักที่มันอยู่ด้วยกันไปนานๆไม่อยากเสียใจอีกแล้วเพราะฉะนั้นอย่าทิ้งเขาจะย้ำกับคำนี้ตลอดแล้วเหมือนคนที่เขามีปมอะค่ะ
พอเขาพูดอะไรแบบนี้เรารู้สึกเฮ้ยมันเหมือนกันเลยว่ะเพราะว่านี่ก็คือสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดเลยนะคะก็คืออยากมีรักยาวๆรักดีๆที่ดูแลกันไปนานๆเบื่อแล้วกับการเริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะมันเหนื่อยนะคะอีกอย่างนะคะที่ทำให้เราประทับใจในตัวเขานะคะก็คือพอคุยกันมากขึ้นแล้วเขาเห็นแล้วว่าเรารู้สึกโอเคกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันอย่างชัดเจนนะคะแต่นะคะทันทีที่รู้สึกคุยกับเขามากขึ้นคุยกับเขาแค่แบบหันมาใส่ใจเขานะคะกลายเป็นว่านะคะเขาสิ่งที่เขาทำนะคะเขาขึ้นรูปเรานะคะเอารูปเราแอบเอารูปเราที่เราส่งให้กันทุกวันนะคะคนเกาหลีเขาชอบให้รายงานตัวถูกไหมคะก็เขาก็เอารูปเรานะคะไปขึ้นบนกาเกาของเขาแล้วก็เขียนชื่อเราอยู่ตรงสถานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนบอกให้คนอื่นรู้ว่าอันนี้คือผู้หญิงของเขานะคะและเขาก็อยากที่จะให้เราทำแบบนั้นเหมือนกันนะคะก็ขอเราว่าอย่างน้อยเขียนชื่อเขาอยู่ในกระเกาหรือว่าไลน์นะคะทั้งหมดอะที่เป็นช่องทางการติดต่อสื่อสารนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ผู้ชายคนอื่นมายุ่งนะคะเรารู้สึกว่าน่ารักดีนะคะนี่ก็คือโคเรียสไตล์จริงๆนะคะที่ชอบทำแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็เหลือแค่เจอตัวจริงกันแล้วนะคะซึ่งแน่นอนคนอย่างเขานะคะก็ขยันขยออยู่ตลอดนะคะว่าเมื่อไหร่จะมาเจอนะคะเมื่อไหร่จะได้เจอตัวจริงเมื่อไหร่เราจะไปหาเขาที่เกาหลีนะคะเราก็เลยบอกเขาไปตรงๆว่าเราไปไม่ได้นะอะไรเงี้ยค่ะเราจะไปได้ก็ต่อเมื่อเรามีวีซ่านะคะหรือว่ามีสามีนะคะบอกไปตรงๆเลยเขาจะได้ไม่เสียเวลาด้วยนะคะเผื่อว่าเขาไม่โอเคอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าแฟร์นะคะเราใจกับเขาตลอดนะคะเขาก็อึ้งไปเหมือนกันนะคะแล้วสุดท้ายก็เล่าความจริงทุกอย่างหมดเลยอย่างที่บอกค่ะไม่โกหกมาถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวไปต่อกันที่บ้านนะคะก็เล่าความจริงทุกอย่างไปนะคะว่าไปไม่ได้นะแล้วสิ่งที่เขาทำก็คือไปไม่ได้ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวเขานะคะก็จะมาหาเองเลยละกันไปไม่ได้โอเคงั้นเขาจะแพลนนะคะมาหาเราให้ได้เราก็นึกว่าเขาพูดเล่นค่ะสุดท้ายนะคะเขาก็สิ่งที่เขาทำมันทำให้เราอึ้งแล้วอึ้งอีกนะคะกับผู้ชายคนนี้ค่ะเขาลาออกจากที่ทำงานนะคะแล้วก็ตัดสินใจที่จะแบบมาใช้ชีวิตมาลองใช้ชีวิตนะคะใจเขาอยากทำ YouTube ด้วยนะคะอยากมาสานต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะลาออกจากที่ทำงานนะคะแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทย1 เดือนค่ะมันก็เลยเกิดเป็นโมเมนต์ที่ทุกๆคนได้เห็นนะคะแล้วก็ทุกๆคนได้เห็นว่าเราไปเดทกันนะคะอาจจะมีมาให้เห็นกันแล้วบ้างในเฟซส่วนตัวของเรานะคะแต่ก็ยังไม่อยากให้เห็นหน้าค่าตากันมากเผื่อมันไม่ใช่นะคะขี้เกียจมาตามลบคลิปนั่นเองนะคะแล้วก็คุยกันแล้วค่ะว่าเราจะเป็นค่อยๆเป็นความสัมพันธ์ที่แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปละกันนะคะก็เลยเป็นการรีวิวนะคะได้ขออนุญาตเขาแล้วนะคะไม่ต้องห่วงนะคะก็ขออนุญาตเขาแล้วว่าจะเป็นลักษณะของการนะคะรีวิวแอป Tinder แล้วกันที่ได้เจอกับโอป้านะคะแล้วก็ยังไม่ได้ลงรูปหรือว่าลงคลิปหรือว่าลงหน้าตาของโอป้าให้ได้เห็นมากมายนักนะคะพาร์ทนี้ก็เป็นการรีวิวโอป้าเลยละกันนะคะขออนุญาตเข้ามาแล้วนะคะก็จะเป็นผู้ชายวัย40 ปีนะคะสเปคของเราคือเราชอบคนที่อายุเยอะกว่าเนาะนะคะก็หลังจากที่ผ่านด่านแรกแล้วนะคะผ่านด่านทุกอย่างแล้วมาเจอกันจริงๆนะคะก็จะเป็นโมเมนต์ของการที่ได้เจอตัวจริงกันแล้วนะคะก่อนหน้านี้เราเคยทำคลิปด้วยนะคะว่าแนะนำคนอื่นด้วยว่าจะหาโอป้านะแหล่งสอยโอป้าหาได้จากที่ไหนถูกไหมคะนะคะเราบอกคนอื่นนะคะมันก็ยังไม่เหมือนกับตอนที่เจอกับตัวเองนะคะทุกอย่างพอเจอกับตัวเองมันเป็นอีกโมเมนต์ค่ะมันเป็นอีกมิติหนึ่งที่เฮ้ยมันโคตรตื่นเต้นเลยเนอะนะคะใครที่เคยโหลดแอปมาแล้วก็พอมาเจอตัวจริงนะคะก็กลัวด้วยนะคะกลัวเขาจะด่านะคะไม่ต้องปกแล้วเขาหนีไปเหมือนในโซเชียลนะคะกลัวจะเป็นแบบนั้นหรือถ่ายคลิปประจานอะไรอย่างนี้นะคะก็นี่หลังๆนะคะก็เริ่มจะถ่ายกล้องสดแล้วนะคะอันนี้ใช้ iPhone นะคะถ่ายมือถือกล้องสดกันไปเลยนะคะก็จะได้เห็นว่าเผื่อเจอตัวจริงจะได้ไม่ผิดหวังนะคะนอกเรื่องไปเยอะอีกแล้วนะคะกลับมารีวิวโอป้ากันต่อนะคะก็พอได้เจอนะคะเอาวันแรกเลยนะคะไปเจอที่สนามบินนะคะจริงๆเขาจะรายงานตัวอยู่ทุกขณะอยู่แล้วความไม่มั่นใจของทั้งคู่นะคะเขาก็จะพูดตลอดว่าเขาโซมมากเลยนะเขาไม่ได้นอนอะไรอย่างนี้บอกไว้ก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาอ้วนนะเขาคือแก่นะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราดูในรูปเขาแล้วคือสำหรับเรามันโอเคแล้วนะคะมันไม่ได้แย่ไม่ได้แก่นะคะแล้วก็น่ารักสำหรับเราคือเป็นผู้ชายที่ขาวๆด้วยความที่ขาวๆมันไม่มีทางโซมอยู่แล้วค่ะไม่ว่าจะแบบไหนก็ตามความที่ขาวมากนะคะแล้วก็ความที่
เขามีดอลลี่อายเนาะเป็นผู้ชายเกาหลีแต่คิ้วเข้มนะคะมีจมูกนะคะแล้วหน้าจริงไม่ได้สันด้วยนะคะตาสวยมีดอลลี่อายนะคะเหมือนกรีดตาทำสันเย็นมาแล้วปากนิดจมูกหน่อยคือโดยรวมแล้วสำหรับเราแล้วนะคะรูปร่างหน้าตาของเขาถือว่าโอเคสำหรับเรานะคะแล้วก็บุคลิกมันอาจจะมีนิดหน่อยค่ะที่ขัดหูขัดตาแต่มันไม่มีใครสมบูรณ์100%อยู่แล้วแม้กระทั่งตัวเรานะคะเขามาเจอตัวจริงของเราก็มีนะคะในสภาพที่เราทำงานบนเขามาเราความไม่มั่นใจเราก็บอกเขาเหมือนกันว่าเราทำงานบนเขามาคือเราคล้ำมากจากแต่ก่อนนะคะคือดำไปเลยนะคะแล้วก็ถูกยุงถูกตัวแมลงอะไรกัดก็เป็นนะคะสภาพผิวก็ค่อนข้างแย่นะคะนั่นแหละค่ะพอที่ไปเจอกันวันแรกที่สนามบินนะคะเขาก็ถ่ายมันตื่นเต้นตั้งแต่ที่เขาถ่ายว่าเขาลงเครื่องแล้วถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ถ่ายส่งไปให้เขาว่าเรารออยู่ที่ตรงทางออกน้ำมาเราจะเจอเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ตุ้มต่อมว่าเขากำลังเดินออกมาแล้วมันรับรู้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กลัวว่าเขาจะจำเราได้ไหมหรือเราจะจำเขาได้ไหมแต่นะคะเหมือนเวลามันหยุดอะค่ะแล้วเขาเดินลากกระเป๋าออกมาถือสัมภาระออกมานะคะทันทีที่เห็นก็คือจำได้เลยเขาก็โฟกัสมาที่เราเพราะว่าเราก็จะยืนอยู่แบบในขณะที่คนอื่นเขาก็เดินนั่งอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเหมือนโฟกัสมาที่กันและกันแล้วก็ได้สบตากันนิดนึงแล้วเขินทำอะไรไม่ถูกนะคะเราก็ยิ้มแล้วก็เหมือนแบบอันยองอาเซโยทักทายเขานะคะแล้วก็เข้าไปหาเขาแทบจะไม่กล้ามองหน้าไม่กล้าทำตัวไม่ถูกนี่ค่ะมันก็คือธรรมชาติของมนุษย์นั่นเองในการเจอกันครั้งแรกนะคะแต่ถามความคิดเห็นส่วนตัวลึกๆแล้วfirst impression ของเราค่อนข้างที่จะประทับใจแล้วตรงปกไหมตรงปกเลยนะคะไม่ได้มีส่วนไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเพราะเขาเป็นคนที่มันตื่นมาหน้าสดผู้ชายค่ะมันไม่ต้องแต่งหน้ามันไม่เหมือนเราที่เรากังวลเพราะว่าหน้าเราเป็นแบบนี้แล้วถ้าการได้เห็นหน้าสดกันบ่อยๆจริงๆตอนคอกันมันก็เห็นแต่มันก็ผ่านเขาเรียกว่าพอผ่านกล้องมันเป็นอีกมุมมองที่ทำให้เขาได้เห็นว่าเราอยากจะเสนอในมุมไหนนะคะให้เขาได้เห็นแต่ว่านะคะพอไปเจอตัวจริงมันมีอีกหลายมิติที่เขาสามารถมองเราได้จากด้านหน้าด้านหลังด้านข้างที่มีความไม่มั่นใจอันนั้นแหละค่ะมันก็คือธรรมชาตินะคะที่เราต้องกล้าเผชิญกับมันนะคะเอาตัวไปเผชิญกับมันนะคะแล้วพอมันผ่านมาได้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนะที่เราตัดสินใจมาเจอกันนะคะเผชิญหน้าทั้งที่ก็กลัวนั่นแหละนะคะถ้าเกิดว่าวันนั้นก่อนหน้านี้ทะเลาะกันด้วยนะคะเราตัดสินใจที่จะไม่ไปแล้วก็จะไม่ไปต่อด้วยนะคะตอนแรกนะคะเราก็เลยมานึกว่าถ้าวันนั้นตัดสินใจอีกแบบคงจะไม่ได้มาเจอโมเมนต์อะไรแบบนี้แล้วก็ไม่ได้ถ้ากลัวก็คงจะไม่ได้เจอสิ่งดีๆอะไรแบบนี้ที่เรากำลังจะเล่าให้ฟังนะคะซึ่งเฮ้ยกับผู้ชายคนนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากนะคะแล้วไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนขนาดนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวฟังกันไปต่อแล้วกันต่อไปเรื่อยๆแล้วกันก็พอเจอนะคะหลังจากรับเขาที่สนามบินนะคะเราก็พาเขานะคะไปส่งที่พักนะคะจะเป็นที่เขาเหมือนเขาจองไว้แล้วก็ระหว่างที่คุยกันนะคะก่อนที่เขาจะมาเขาก็จะเหมือนจองที่นี่ดีไหมอยู่ละแวกไหนเขาก็จะปรึกษาเราตลอดนะคะเราก็จะได้เห็นแล้วแหละว่าอ๋อเขาอยากอยู่เป็นแบบเหมือนสไตล์คอนโดมากกว่าโรงแรมนะคะคอนโดมันก็ค่อนข้างที่จะมีครบเหมือนกันมีเครื่องซักผ้าอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาค่อนข้างจะอยู่นานแต่จะอยู่อาทิตย์ละเขาเรียกอะไรที่ละอาทิตย์เพื่อเปลี่ยนเพื่อที่จะได้เดินตามสไตล์ของนักท่องเที่ยวนะคะเพื่อที่จะได้เดินเที่ยวในละแวกนั้นได้ง่ายด้วยนะคะเขาก็ที่แรกก็จะเป็นท่าแพนะคะอยู่ที่แอสตันแล้วก็อยู่ข้างๆกับแชงกิล่าโอ้คิดดูนะคะว่าความหรูหราระดับอย่างนี้ก็เป็นประสบการณ์ของเราอีกแบบหนึ่งนะคะก็เข้าไปที่พักก็สวยค่ะเข้าไปดูรีวิวสระว่ายน้ำฟิตเนสอะไรคือเขาเป็นคนชอบออกกำลังกายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีฟิตเนสแล้วก็ที่ออกกำลังกายให้เขาได้มีอะไรเล่นนะคะค่อนข้างขี้เบื่อนะคะก็เข้าไปดูสถานที่อะไรก็ประทับใจทั้งเขาทั้งสถานที่นะคะที่เขาเลือกมาได้ดีแล้วได้เห็นมิติของเขาที่เฮ้ยนางเป็นคนเก่งมากค่ะเราเพิ่งมาได้รับรู้ว่านางจองรถเรียก Grab นะคะนี่คือการมาเชียงใหม่ครั้งแรกในชีวิตแต่จองรถเรียก Grab สั่งอาหารหาที่ร้านกินคือสถานที่ที่เราไม่รู้จักสแกนจ่ายข้าวเหนียวมะม่วงอย่างเงี้ยค่ะคือแบบเฮ้ยตัดบัตรไปเลยหรืออะไรเงี้ยคือใช้ชีวิตได้เก่งมากๆนะคะแม้แต่อ่างแก้วที่คนเชียงใหม่ที่เขาเพิ่งบูมนางรู้จักนางอยากไปแล้วก็บอกให้เราว่าวันนี้จะมาถ่ายคอนเทนต์ที่มหาลัยนะคะก็ให้เตรียมนะคะแต่งชุดเป็นวันนี้เราจะเป็นซอนแซงนิมกันก็ใส่ชุดเป็นเหมือนอาจารย์เพราะว่าเราแก่แล้วเราคงไม่ใช่นักศึกษาแน่นอนตอนแรกคุยกันเล่นๆถ้าเป็นสไตล์เราคงไปหาชุดนักศึกษามาถ้าไปเกาหลีนะคะเราก็อยากจะใส่ชุดนักศึกษาแต่เขา
ไม่น่าจะเล่นอะไรกันแบบนี้กับเรานะคะด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะเขาบอกขอเขาเป็นแบบสังเซงนิมแม่งแล้วก็คู่กันคือในขณะที่เดทกันนะคะถ้าสังเกตคือเขาจะเป็นคนที่เหมือนมองว่าเราใส่ชุดสีอะไรเขาก็จะไปจับเสื้อสีนั้นที่มันมีความแมทกับเราเล็กน้อยนะคะอย่างเช่นวันที่เราใส่เสื้อสีออกม่วงสีพาสเทลก็เห็นไหมคะด้านหลังเขาก็จะมีสีความแมทกันเล็กน้อยเราก็เลยรู้สึกเป็นคนช่างสังเกตกันทั้งคู่ด้วยนะคะเรารู้สึกว่าเขาก็ช่างสังเกตแล้วเราก็พอจับอะไรแบบนี้ได้มันจะเป็นโมเมนต์ที่มันน่ารักเราก็ถ่ายคู่กันจากด้านหลังนะคะว่าเฮ้ยมันแมทกันแม้ว่าจะไม่ได้ใส่เสื้อเหมือนกัน 100% แต่ว่ามันมีความแมทกันเล็กน้อยมันเหมือนกับการปรับเข้าหากันพยายามที่จะสื่อสารไปด้วยกันให้มันจาก2คนให้เป็นคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะแล้วว่ามันเป็นโมเมนต์ที่น่ารักแล้วก็น่าเก็บไว้มากๆเลยนี่แหละค่ะที่เราเอาตัวเองจากการที่ผ่านด่านแรกแล้วลองมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะได้ลองมาทะเลาะกันได้มาเห็นว่าการจัดการวิธีแก้ปัญหาเวลาที่ทะเลาะกันเขาทำยังไงนะคะมันจะเป็นการเรียนรู้กันได้ลองไปเที่ยวด้วยกันแก้ปัญหาไปด้วยกันได้เห็นว่ามุมมองเขาเป็นคนที่เราชอบคนเก่งเราชอบคนฉลาดอะค่ะแล้วเขาก็เป็นแบบนี้แต่บางมุมมันก็เยอะเกินจนทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเหมือนกันแต่ถามว่าในมุมที่เราเห็นเขาเก่งมากมายนู่นนี่นั่นก็จะมีบางมุมค่ะที่เฮ้ยพอได้อ่อนแอแล้วมันน่ารักมากนะคะเขาก็จะพูดเสมอว่าเขาไม่ชอบที่เราแบบดูเก่งดูทำอะไรได้ด้วยตัวคนเดียวมากเกินไปอย่าให้ทำอะไรแล้วพึ่งเขาความที่ผู้ชายเขาแข็งแล้วเขาก็ชอบความนุ่มนวลของผู้หญิงเราเชื่อว่าผู้ชายทุกคนเป็นไม่ว่าผู้หญิงทุกคนจะเก่งขนาดไหนก็ตามแต่ในบางมุมก็อยากเห็นมุมที่อ่อนแอแล้วก็เขาอยากเป็นฮีโร่ของเรานะคะก็เหมือนกันพอเรารู้สึกแบบนี้ค่ะว่ะพอเขาเก่งอะไรมากๆแล้วเรารู้สึกน้อยใจนะคะกลายเป็นน้อยใจว่าแบบที่เราไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับเขานะคะแต่ในมุมที่เขาอ่อนแอมันกลายเป็นมุมที่เขาน่ารักมากนะคะคือตอนที่พออยู่ด้วยกันไม่ค่อยเห็นนะคะแต่ตอนที่ต้องแยกจากกันนะคะคือเขาก็จะไปทำคอนเทนต์ของเขาที่กรุงเทพแล้วเราต้องแยกมาที่เชียงใหม่นะคะเราก็กลับบ้านมาก่อนนะคะแล้วได้เห็นมุมที่เขาพูดตลอดเวลาว่าเฮ้ยเขากลัวนะคะเขากลัวนะเขาไม่มั่นใจเขารู้สึกกังวลไปหมดเลยอะแล้วตอนแรกเราก็บ้านะคิดว่าเขาพูดเล่นนะคะเพราะว่าเขามาจากเกาหลีแล้วมาที่เชียงใหม่ได้มันเก่งมากแล้วในสายตาเราเขาทำทุกอย่างได้ดีมากๆแล้วก็ให้กำลังใจแล้วเราก็พูดกับเขาแบบนี้เสมอเขาว่าไม่ใช่คุณเก่งมากแล้วคุณทำทุกอย่างได้ดีมากจริงๆขอให้มีความมั่นใจเขาบอกไม่ใช่นะที่เขาทำได้ทุกอย่างแบบนี้มันเหมือนเขารู้ว่าปลายทางมันมีเราอะค่ะเรารออยู่ที่นี่นะคะมาแล้วจะได้เจอมันอุ่นใจมันหายห่วงมันไม่ได้กังวลมันไม่ได้มีอะไรต้องกลัวแล้วเขาอยากจะเท่สำหรับผู้หญิงของเขาเขาก็เลยเหมือนวางแผนหาข้อมูลนะคะแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันออกมาดีนะคะเพื่อที่อยากจะเท่ในสายตาเราว่าเขาเป็นคนเก่งแต่พอไม่มีเราอะค่ะมันกลับกลายเป็นกังวลไปหมดเลยอะแล้วนอนไม่หลับนะคะทั้งคืนเพราะว่ากังวลแล้วก็กลัวไปหมดแล้วนั่งอยู่ก่อนบินเขาก็จะแบบไม่ไหวแล้วรู้สึกมวนท้องไปหมดเลยไม่ไหวแล้วนะคะจะแบบลนไปหมดแล้วตอนนี้คือแล้วเราก็ดูเขาเราก็จับมือเขาแล้วก็แบบแล้วได้เห็นว่าเอ้ยไม่ได้โกหกว่ะนะคะเขาลนจริงๆเขารู้สึกว่าเขากังวลจริงๆตอนที่จะต้องแยกจากกันแล้วความกังวลก็ส่งผลให้พอเขาไปที่กรุงเทพค่ะมันเป็นจริงๆค่ะทุกอย่างเฟลไปหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางที่พักเจ้าของไม่รับติดต่อไม่ได้ไม่รู้จะโทรหาเราตลอดเวลาคือส่งข้อความมาหาเราเพื่อขอความช่วยเหลือจากเราตลอดเวลาแต่มันก็กรุงเทพอะค่ะเราคิดว่าเขาคิดว่าเหมือนที่โซลแหละเราก็คิดว่ามันต้องง่ายกว่าที่เชียงใหม่แต่เอาจริงๆแล้วกรุงเทพรถติดเห็นไหมคะเรียกแท็กซี่ไม่มานะคะแล้วแกร็บแพงรถติดคือราคามันจะสูงขึ้นมันไม่เหมือนที่เชียงใหม่ที่เรียกเท่าไหร่ก็มาแล้วมาเร็วมากนะคะอันนี้เขาเรียกคันที่2ผ่านไปคันที่3ผ่านไปก็ไม่มาแคนเซิลนะคะแล้วก็เรียกแท็กซี่ก็ไม่ไปเหมือนเล่าเลยค่ะเรียกไม่ไปรถติดไม่ไปส่งรถนู่นนี่นั่นจนเขาแบบเขาบอกเขาไม่ชอบกรุงเทพเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยเขาเบื่อเขาอยากพักแล้วมาถึงคือตั้งแต่บินช่วงเช้ายัน4-5 โมงเย็นนะคะเขายังไม่ได้เข้าที่พักเลยแล้วเขารู้สึกแบบหิวข้าวบนยาวมากเราก็เข้าใจนะถ้าเราอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นที่มันร้อนด้วยนะคะแล้วก็ไม่เป็นอย่างใจเฟลทุกอย่างเราก็คงเป็นแบบนั้นเหมือนกันส่วนในพาร์ทของการอยู่ด้วยกันนะคะกลับมาตอนอยู่ด้วยกันนะรีวิวตอนอยู่ด้วยกันละกันนะคะว่าโอป้านะคะเขาเป็นคนที่เอาจริงๆแล้วนะคะ
โดยที่มุมมองจากเราจากการที่ลองใช้เวลาอยู่ด้วยกันมานะคะแล้วก็ลองเดทกันลองไปเที่ยวด้วยกันแก้ปัญหาด้วยกันได้เห็นปัญหาต่างๆมากมายทำให้เรารู้สึกว่าเขาต่างจากโอป้าที่เราเคยรู้จักหรือว่าหาข้อมูลหรือเพื่อนหรือคนในกลุ่มเคยเล่าหรือแชร์ให้ฟังนะคะคือคนนี้แทบจะต่างจากโอป้าทุกมิติที่เคยได้ยินมาเลยนะคะเฮ้ยมันก็เลยเป็นเรื่องที่แปลกใหม่สำหรับเราเหมือนกันนะคะว่าความเชื่อที่เราเคยเชื่อมานะคะมันลบล้างทุกอย่างไปเลยจริงๆนะคะมันก็ทำให้ต้องปรับตัวเข้าหากันแล้วทะเลาะกันบ่อยมากร้องไห้บ่อยมากนะคะด้วยความที่เราเป็นแบบนี้อยู่แล้วขี้น้อยใจ introvert โลกส่วนตัวสูงนะคะแล้วเราก็คาดหวังว่าเขาจะเป็นในสิ่งที่เราเรียนรู้มาอย่างเช่นเอาง่ายๆเลยนะคะในคลิปเราเองเรายังบอกเลยนะคะว่าคนเกาหลีเนี่ยจะเป็นคนที่เทคแคร์คนอื่นเก่งมากแล้วก็เป็นคนค่อนข้างโรแมนติกเพราะเท่าที่เราเจอมาเราเคยเดทมา3 คนทุกคนเวลาเดทกันคู่เดทของเขาจะสำคัญแล้วก็มันเป็นโมเมนต์ที่อยู่ด้วยกันแล้วมันน่ารักอะค่ะแต่พอมาเจอเขานะคะเหมือนเขาเองก็ทำตัวไม่ถูกแรกๆเลยนะคะต่างฝ่ายต่างเดินเหมือนเขาก็มาถ่ายทำคอนเทนต์เดินนำเราไปแล้วเราก็ทำได้แค่เดินตามแล้วเราก็มองเขาอยู่ข้างหลังตลอดเวลาเลยนะคะว่าเฮ้ยนี่คือการมาเดทกันเหรอมันเหมือนยูมาทำคอนเทนต์แล้วเราอะพายูมาส่งแล้วก็เดินตามนี่เรามาทำงานเหรอนะคะผู้หญิงอะค่ะมันก็เลยเกิดความรู้สึกหนักเข้ามันน้อยใจนะคะแล้วมันก็รู้สึกแล้วเป็นคนนิสัยแบบนี้ค่ะที่เก็บแต่ไม่พูดนะคะแต่แสดงออกทางสีหน้าแล้วก็เงียบไปนะคะแต่โชคดีที่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสังเกตคนนะคะไม่ว่าจะมีอะไรก็ตามเขาจะสังเกตนิ่งเงียบแล้วก็ลองแก้ปัญหาดูนะคะนี่ก็คืออีกมิติหนึ่งในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันมันคือการเรียนรู้จริงๆค่ะปรับเข้าหากันแบบหนักหน่วงเอาเรื่องเลยนะคะเอาการเลยเหมือนกันนะคะแล้วพอเราเงียบไปนะคะเรานิ่งเงียบไปนะคะเขาก็จะสังเกตค่ะว่าเป็นอะไรเขาเริ่มรู้สึกเห็นจากสีหน้าแววตาว่าเราไม่โอเคนะคะแล้วก็ยิ่งโกรธก็จะยิ่งเงียบด้วยนะคะไม่พูดด้วยเขาถามว่าเป็นอะไรเงี้ยก็ไม่พูดแต่เขาก็ค่อนข้างที่จะแคร์เหมือนกันนะคะเขาก็ทำตัวไม่ถูกเขาก็เลยเข้ามาหาเรามาเรียนรู้ว่าเราต้องจัดการคนแบบนี้ยังไงค่อนข้างใช้จิตวิทยาเหมือนกันนะคะโดยที่เราไม่ได้พูดอะไรนะคะเขาก็มาสังเกตแล้วสิ่งที่เขาทำนะคะพอเราไม่พูดเขาก็เลยมาอยู่เงียบๆกับเราแบบนี้ค่ะมานั่งอยู่กับเราเงียบๆเฉยๆเลยเนี่ยค่ะแล้วก็มาคอยดูว่าเราเริ่มดีขึ้นหรือยังหรือว่าเราเป็นยังไงเราอยากจะเลิกเหรอหรือว่ามันมีปัญหาอะไรเงี้ยเขาใช้การสังเกตหลายๆชั่วโมงอยู่กับเราแบบนั้นนะคะแล้วก็ใช้วิธีการพูดที่ทำให้เรารู้สึกเห็นใจนะคะอย่างเช่นเขาจะพูดตลอดว่าอย่าทิ้งเขานะอย่าเลิกกับเขานะไม่ว่าจะยังไงจะโกรธยังไงก็ตามอย่าเลิกกับเขานะอย่าทิ้งเขาอย่าหนีเขาไปนะคะจะโกรธยังไงก็ตามขอแค่นี้เลยนะคะพูดอยู่อย่างนี้ค่ะหลายๆชั่วโมงเลยจนเรารู้สึกว่าเราต้องกลับมากอดเขาแทนแล้วแบบพอเรารู้สึกโอเคผู้หญิงอะค่ะเดี๋ยวเราจะพูดเองถ้าเราพร้อมเดี๋ยวเราจะอธิบายทุกอย่างเองพอเรากอดเขาพอเราได้จับมือเขาพอเราเห็นแล้วว่าเขารู้สึกผิดแต่เขาไม่รู้จะจัดการยังไงคราวนี้ก็เลยเปิดใจคุยกันนะคะเราก็บอกเขาไปนะคะว่าคุณไม่เหมือนกับที่เราคิดไว้หรือว่าเราไม่เคยเดทกับคนประเภทนี้ค่ะที่เป็นแบบนี้เดินนำหน้าแล้วต่างฝ่ายต่างเดินเหมือนคุณมาทำคอนเทนต์แล้วก็หายไปนะคะเรารู้สึกว่ามันไม่มีเราก็ได้นะคะพอรู้สึกความรู้สึกแบบนี้มันเยอะขึ้นนั่นแหละค่ะมันก็เลยเป็นปัญหาและสำหรับเขาอะค่ะเขาแค่คิดว่าเหมือนเขาก็เกรงใจเราเขาก็อยากจะแบบรีบถ่ายรีบอะไรให้เสร็จเพราะว่าเดินไปเดี๋ยวเราจะเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่อยากรบกวนเราเอาง่ายๆนะคะมันก็เลยเป็นโมเมนต์ที่แบบเดินนำแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยเหมือนจะแบบถ่ายเก็บอะไรอย่างเงี้ยให้เสร็จนะคะเราก็เลยกลับมานึกถึงตอนเรานะตอนนั้นที่ไปเดทกับนะคะเฮ้ยกลับกลายเป็นความรำคาญด้วยไม่แน่ใจว่าเราเคยเล่าไหมนะคะที่แบบเฮ้ยอีกฝ่ายมันดูเหมือนงองแงจังเลยแล้วเราอยากให้เขารีบกลับไปเพื่อว่าเราจะได้มาถ่ายอะไรของเราเพราะตอนนั้นเราติดการเริ่มทำ YouTube มากๆนะคะแล้วเราก็เลยเข้าใจว่าใช่เวลาที่เราทำเราจะไปโฟกัสกับมันแล้วเราจะเกรงใจเขาที่เราถ่ายอะไรอยู่คนเดียวเพราะว่าเราเกรงใจคนข้างๆเนี่ยค่ะมันคิดถ้าเกิดว่าเอาตัวเรากลับมาคิดเหมือนกันกับณสถานการณ์ณตอนนั้นเราก็เลยเข้าใจว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงมันก็เลยเข้าใจพอเข้าใจปุ๊บก็เลย
คราวนี้เหมือนเจอกันครึ่งทางค่ะคนละครึ่งทางนะคะก็เลยความโกรธความอะไรมันก็เลยหายไปเข้าใจเขาแทนว่าเราก็เป็นเหมือนกันว่ะนี่แหละค่ะผู้หญิงเรานะคะก็แค่อยากให้เขารับรู้ว่าเรารู้สึกยังไงให้เขาจัดการเราจะอยากเห็นว่าเขาจัดการยังไงแล้วก็ไม่ทำซ้ำแค่นั้นเลยค่ะผู้หญิงทุกคนหายโกรธนะคะและหลังจากนั้นค่ะไม่ว่านะคะจะไปที่ไหนนะคะคราวนี้ค่ะเขาก็จะเดินช้าลงเราเองก็ปรับให้เดินเร็วขึ้นด้วยนะคะคนเกาหลีเขาจะเป็นคนที่ทำอะไรกระฉับกระเฉงว่องไวเร็วอยู่แล้วนะคะแล้วก็เหมือนเขาเบาเราก็เร็วขึ้นเพื่อให้มันไปด้วยกันได้นี่คือการปรับตัวเข้าหากันนะคะแล้วก็เขาก็จะใส่ใจเรามากขึ้นเหมือนจะไม่ลืมเราอะค่ะนะคะจับมือกับเราตลอดมันทำให้เรารู้สึกว่าแม้ว่าจะไม่ได้พูดอะไรนะคะแต่ว่ามือนึงจะทำงานอะไรของเขาก็ตามแต่ว่าก็ยังจับมือเราอยู่แล้วหรือไม่ก็คอยเหลียวหันกลับมามองว่าเรายังโอเคอยู่ไหมยังอยู่ไหมนี่แหละค่ะมันก็คือเรื่องเล็กๆน้อยๆเองค่ะที่มันคือความใส่ใจนะคะและแน่นอนค่ะด้วยความต่างอย่างที่เราบอกไปนะคะว่าโอป้าคนนี้นะคะเขาจะต่างจากที่เราเคยรับรู้มาอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันยังมีอะไรอีกหลายอย่างมากๆเลยค่ะที่ทำให้มันต้องปรับจูนเข้าหากันแต่ด้วยความที่เรารู้แล้วแหละว่าเราจะจัดการยังไงกับถ้าอีกฝ่ายไม่โอเคนะคะแต่เราก็ยังไม่เคยเห็นตอนโอป้าเขาโกรธเลยแม้แต่ครั้งเดียวอาจจะด้วยความที่เขาเป็นคนเฉยๆนิ่งๆนะคะแล้วเขาจัดการกับปัญหาอย่างชาญฉลาดนะคะจะเป็นเราอะค่ะที่โกรธเขาแล้วก็เคยพูดคำว่าเลิกกับเขาครั้งหนึ่งนะคะซึ่งครั้งนั้นนะคะเป็นครั้งที่รู้สึกว่าเขาโมโหที่สุดแล้วนะคะแล้วเขาก็บอกแล้วว่าเขาแทนที่จะคุยกันด้วยเหตุผลนะคะกลับมาพูดคำว่าเลิกนะคะเขาเองก็ไม่อยากจะคบกับผู้หญิงที่พูดกับคำว่าเลิกง่ายๆเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตัดสินใจแล้วเขาจะปล่อยนะเพราะฉะนั้นตัดสินใจให้ดีเขาจะไม่พูดซ้ำเรารู้สึกว่ามันน่ากลัวว่ะ ถ้าเขาทำจริงๆขึ้นมานะคะเราอาจจะไม่ได้โอกาสนั้นก็ได้พอปรับเข้าหากันแล้วรู้ว่าเวลาที่เขาโกรธเป็นแบบนี้มันน่ากลัวนะคะมันไม่เหมือนผู้หญิงที่มันพูดแล้วใช้อารมณ์แต่ว่าพอได้รับการแก้มันก็หายแต่เขาอาจจะเป็นคนพูดจริงทำจริงก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยกลัวค่ะเราก็เลยบอกเขาว่าต่อไปเราจะไม่พูดคำว่าเลิกง่ายๆอีกแล้วไม่ว่าจะทะเลาะกันหรือเกิดปัญหาอะไรก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นก็จะขอโทษเขานะคะที่แบบงี่เง่าเอาแต่ใจแต่ความต่างนะคะเรื่องเล็กๆน้อยๆยิบย่อยแล้วกันนะคะที่เราเห็นได้ชัดเลยเราเคยบอกว่าคนเกาหลีไม่ชอบคนที่ทำศัลยกรรมชอบความธรรมชาติถูกไหมคะแต่คนนี้นะคะเขาบอกเราเลยนะคะว่าตั้งแต่ที่วิดีโอคอลคุยแล้วตอนนั้นเราไปทำศัลยกรรมเนาะนะคะก่อนหน้าที่จะไปทำนะคะแล้วเขาเห็นว่าเราได้เป็นเหมือนแบบราคาที่แบบโอเคราคารีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยนะคะบอกอยากทำหน้าอกไหมเขาเป็นคนชอบผู้หญิงแบบบอดี้สวยหน้าอกสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเขาสปอนเซอร์ให้แล้วก็อึ้งนิดนึงแล้วแบบไม่ได้ไม่ชอบคนทำศัลยกรรมแต่เชียร์ให้ไปทำศัลยกรรมจะจ่ายให้ด้วยนะคะนี่คือความมิติใหม่แห่งโอป้าเห็นไหมคะที่แบบว่ามันก็เป็นแบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจัดไม่ได้เราตัดสินไม่ได้นะคะว่าจะเป็นแบบนี้เหมือนที่เรารู้มานะคะเพียงแต่เขาเล่ามาส่วนใหญ่เป็นแบบนี้แต่ถามว่าอีกมิติหนึ่งมันก็ยังมีความหลากหลายทางความคิดแล้วโอป้าก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ทำให้เราได้เห็นว่าว่ามันมีความต่างจริงๆแล้วต่างแบบเฮ้ยฉันตกใจนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ของคนอื่นเขาจะหวงถ้าเกิดแต่งตัวโป๊ะอันนี้นะคะซื้อชุดนี้ให้เรานะคะแล้วช่วงนั้นที่เราเหมือนจะแบบมันใส่ยังไงแล้วเราบอกว่าเราลองแกล้งเขาดูนะคะว่ามันต้องไม่ใส่บรานะคะมันถึงจะสวยเพราะว่ามันจะได้โชว์หลังอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วงนั้นเปิดหลังลึกขนาดนี้แล้วเขาแบบจริงเหรออะไรเงี้ยไม่ว่าค่ะไม่หวงนะคะคุณอยากจะใส่แต่งตัวยังไงตามสบายของนี่คือตัวอย่างของโอป้าเทรนด์ใหม่ที่อายุเยอะนะคะแต่ว่าใจเขาวัยรุ่นมากนะคะแล้วก็อีกมิติหนึ่งคือเวลาเขาแต่งตัวเขาจะถามเราเสมอค่ะว่าเขาแต่งตัวแบบนี้เป็นยังไงเหมือนลุงไหมดูแก่ไหมดูไม่ดีไหมกลัวดูไม่ดีตลอดเวลาเนี่ยนั่นแหละค่ะนั่นคือมิติใหม่ของโอป้าที่อายุเยอะแต่เป็นหัวใจวัยรุ่นตลอดแล้วก็นางฟังฮิปฮอปค่ะนางจะชอบเพลงที่ค่อนข้างอันนี้สายป่าสายเขียนไขแล้วอันนี้แต่โอป้าก็จะเป็นสายแบบเรามารู้ทีหลังว่าตอนเป็นเด็กเขาเปิดให้ดูค่ะว่าเขาเคยทำเพลงนะเป็นศิลปินนะอะไรเงี้ยแต่คือหมายถึงว่าทำด้วยกันแล้วก็มีการร้องแรปอะไรกันอย่างเงี้ยเขาก็เลยมาเวนี้นะคะนี่แหละค่ะมิติใหม่แห่งโอป้าที่เราได้มารู้จักได้มาเรียนรู้นะคะก็ถือเป็นเรื่องแปลกใหม่แล้วมันสนุกดีนะคะที่ได้เรียนรู้กับคนอีกแบบหนึ่งอีกหนึ่งอย่างค่ะที่ทำให้ทะเลาะกันนะคะเอาง่ายๆอย่างเช่นการทำคอนเทนต์เลยนะคะ
ในมุมของเรานะคะเราเจอกันผ่านแอป Tinder นะคะเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะรีวิวอะไรแบบนี้ที่มันเรียวก็เจอกันมันไม่ได้แย่แล้วมันก็ทำให้ได้มาเจอกันจริงๆแต่ในมุมมองของเขาเคยพูดกับเราว่าเขาไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเจอกันทางแอปมันดูไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดีมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยและไม่ใช่มันดูฉาบฉวยอย่างเงี้ยค่ะเขาอยากจะเป็นการที่แบบมาเจอแล้วก็มาใช้เวลาเดทกันอย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็ใช้เวลาอยู่ร่วมกันเป็น step by step นะคะได้เจอคนดีแล้วก็คบกันนะคะแล้วคอนเทนต์เขาก็จะเปลี่ยนไปตามช่วงนั้นแต่สำหรับเราค่ะความจริงก็คือความจริงนะคะเขาบอกเขาก็ไม่ได้โกหกนะเพียงแต่เขาพยายามที่จะสื่อสารในอีกมุมมองหนึ่งมันก็ไม่ได้ผิดค่ะไม่มีใครผิดเลยนะคะเพียงแต่ว่าคิดต่างกันแล้วก็ถ่ายทอดออกมาต่างกันท้ายที่สุดเราก็ต้อง respect ค่ะว่าไม่เป็นไรคิดไม่เหมือนกันคอนเทนต์อาจจะไปคนละแนวเขาคิดตั้งแต่ที่การเจอกันแล้วนะคะไม่เหมือนกันและพอใช้เวลาอยู่ด้วยกันสเต็ปของเขาก็ไม่เหมือนเราในมุมของเรานะคะเราแค่ใช้ชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติของเราแล้วดึงดูดคนที่เขาชอบเราจริงๆเข้ามาฟังเข้ามาอยู่กับเราอะค่ะรู้สึกว่าเราจริงใจในการที่ช่วงชีวิตของเราเจออะไรมาเราถ่ายทอดอย่างนั้นเลยนะคะเราเอาความจริงเรารู้สึกว่ามันไม่ได้แย่แล้วก็เจอยังไงมาก็เล่าตามนั้นนะคะแต่คิดไม่เหมือนกันสเต็ปการเล่าเรื่องคอนเทนต์ก็ต่างกันแล้วเราก็บอกเขาว่านะคะเราเป็นผู้หญิงนะคะเวลาที่ครอบครัวเรามาดูคลิปของคุณอ่ะเขาจะรู้สึกยังไงเราแคร์นะเราไม่ได้สนใจว่าอย่างที่บอกค่ะเราไม่ได้เอาความรู้สึกของคนที่ติดตามเรามาวัดมาทำให้ชีวิตเราจะต้องแบบอย่าเปิดเรื่องนี้ให้ปิดเรื่องนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราแคร์ครอบครัวเรามากกว่าว่าเฮ้ยพ่อแม่เรามาดูอ่ะเราบอกแล้วว่าเรากำลังคบอยู่กับคุณเรามาใช้ชีวิตอยู่กับคุณในขณะที่คุณบอกคุณมาคนเดียวคุณอยู่ด้วยตัวคนเดียวทำอะไรคนเดียวเพราะว่าหนักข้อเข้าก่อนที่จะมาทำให้รู้สึกดีขึ้นอย่างนี้นะคะมันก็ผ่านการเสียน้ำตามาแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเราเป็นความลับเป็นซีเคร็ตของเขาหรือเปล่าครอบครัวเขาไม่รู้จักเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะในขณะที่เราบอกทุกคนหมดเลยอะไรเงี้ยจะเห็นว่าหน้าเฟซเราก็เลยยังไม่มีหน้าเขาด้วยนะคะอย่างที่บอกว่าเราก็ขี้เกียจไปลบคลิปทีหลังถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เราเลิกกันไปหรือว่าเขาเองก็ไม่พร้อมที่จะเปิดตัวเราเหรออะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราจะเปิดตัวไปเพื่ออะไรก็น้อยใจอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคุยกันโอเคงั้นคอนเทนต์ก็จะมาในลักษณะแบบนี้แล้วกันไม่เห็นหน้านะคะแต่ก็รีวิวไปเพราะว่าเราก็จะทำสิ่งที่เราอยากทำเหมือนกันนะคะแต่พอเราพูดแบบนี้มันด้วยเหตุผลเราเข้าใจกันมากขึ้นนะคะวิธีที่เขาใช้จัดการกับปัญหาอย่างที่บอกเขาว่าเขาค่อนข้างจัดการกับปัญหาเก่งนะคะเขาสังเกตว่าเรารู้สึกไม่โอเคนะคะกับวิธีการแบบนี้ของเขานะคะเขาก็เลยเริ่มที่จะแบบเก็บคลิปของเรามากขึ้นแล้วเก็บโมเมนต์ที่อยู่ด้วยกันมากขึ้นนะคะเขาบอกว่าในอนาคตมันจะเป็นสเต็ปของการเขากำลังคิดอยู่ว่าจะทำสตอรี่ยังไงให้เหมือนแบบมาเจอกันได้ยังไงให้มันเขาชอบความสมบูรณ์แบบอะค่ะแล้วด้วยความที่เขาเก็บอาการเก่งไม่ค่อยพูดแล้วก็ไม่ค่อยอธิบายอะไรนะอยากให้เราไปเห็นเองนะคะว่าเขาไม่ใช่คนที่เลวร้ายนะเขาจริงจังกับสถานะความสัมพันธ์นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังๆเขาก็เริ่มที่จะแบบใครส่งข้อความมาเขาจะบอกเราก่อนอันนี้เพื่อนนะเพื่อนส่งข้อความมานะกำลังดิวกับอันนี้เจ้าของบ้านเพราะว่าย้ายออกจากบ้านตรงนี้กำลังย้ายบ้านนะเราก็เลยเขาเข้าใจว่าเรารู้สึกยังไงแล้วเขาพยายามที่จะเปลี่ยนอยู่นะคะแล้วก็บอกเราว่าอาทิตย์หน้าพี่สาวจะมานะอย่างเงี้ยค่ะพี่สาวกับพี่เคยจะมาแล้วก็มาอยู่ที่ห้องด้วยเดี๋ยวจะให้อินซาจะให้ทักทายแนะนำให้รู้จักนะก็เตรียมตัวไว้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกก็ไม่ใช่ความลับอย่างที่ถ้าเขาพูดจริงนะคะเราก็ยังไม่รู้หรอกว่าเขาโกหกเพื่อให้มันผ่านไปหรือเปล่าก็รอดูกันเหมือนกันนะคะแต่อีกอันนึงที่ทำให้เราช็อกมากกับผู้ชายคนนี้นะคะก็คือเขาจี้เรานะคะแล้วพอเราบอกว่าครอบครัวเรามาดูเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะไม่โอเคเขาจะรู้สึกว่าเราทำไมเลือกคบแต่คนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่เขาทำเขาบอกเราว่าให้เราเลือกธุรกิจอะไรก็ได้มา1อย่างที่จะทำร่วมกันเขาอยากมีธุรกิจหรืออะไรสักอย่างที่มันผูกกันแล้วจะทำให้แบบตัดสินใจเลิกกันได้ยากนะคะมันจะได้พัวพันกันพูดแบบนี้ตอนแรกเราก็คิดว่าเขาพูดเล่นไม่ได้จริงจังหรือเปล่าเราก็เลยไม่ได้อะไรแต่เขาจี้เราทุกวันเลยค่ะว่าหาได้หรือยังจี้จนเราพอหาได้อยากทำอันนี้ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากค่ะเขาพาไปธนาคารไปโอนค่าแฟรนไชส์แล้วจี้เราทุกอย่างว่าไปถึงไหนแล้วทำให้ทุกอย่างมันเกิดภาพ
นั้นออกมาได้เร็วที่สุดอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็แบบเฮ้ยมาถึงขนาดนี้ได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพัวพันกันจากที่คิดว่าเฮ้ยอาจจะไม่ไปต่ออาจจะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแต่สิ่งที่เขาทำมาอีกอย่างหนึ่งอะค่ะแล้วเขาก็มาถามเราคำหนึ่งว่าเล่าให้แม่กับพี่สาวฟังหรือยังว่าสิ่งที่เขาทำแบบเนี้ยมันพิสูจน์ความจริงใจจากเขานะอะไรเงี้ยมันอาจจะใช้เงินอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเขาไม่ต้องทำก็ได้ใช่ไหมคะเขาไม่ต้องมาเสียเงินกับเราแบบนี้ก็ได้และคำหนึ่งนะคะที่เขาบอกเรานะคะก็คือเขามั่นใจมากว่าเราจะทำธุรกิจอันเนี้ยคือเขาแค่ลงทุนให้แล้วให้เราไปจัดการทุกอย่างให้มันดีเลยเขามั่นใจมากว่าเราจะทำทุกอย่างได้ดีจากการที่เขารู้จักเรามาเขาเห็นว่าเราทำ YouTube เป็นยังไง TikTok คนติดตาม YouTube อีกประมาณ 30,000 จาก Facebook ส่วนตัวของเราเพจของเราเป็นหมื่นเนี่ยเขาบอกว่าเราทำทุกอย่างได้ดีและเราเก่งมากเพราะฉะนั้นเขามั่นใจในตัวเรามากซึ่งเราเองอะค่ะที่แทบไม่มั่นใจในตัวเองแล้วไฟก็มอดไปแล้วด้วยแล้วมันก็ต้องไปทำอย่างอื่นแล้วมันก็เฟลจากการที่ผิดหวังไม่ได้ไปแล้วเกาหลีคือทุกอย่างมันพังไปหมดแล้วก็ไฟมอดไปหมดแล้วจริงๆค่ะเขาเป็นคนที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่ามาดึงให้เราขึ้นแล้วเรามองเขาอะเวลาเขาทำอะไรเขาจริงจังเขาหมกมุ่นเขาอยู่กับมันแล้วเขาถามเราทุกวันนะคะว่าวันนี้จะทำอะไรวันนี้มีแผนจะทำอะไรไหมมันทำให้แบบจากคนที่หมดไฟไปแล้วมันลุกขึ้นมาอยากจะทำอะไรอีกครั้งลุกขึ้นมาทำคลิปที่แล้วลุกขึ้นมาทำคลิปนี้นะคะลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยการได้เจอผู้ชายคนนี้แล้วมันทำให้เราก้าวไปข้างหน้ามันมีชีวิตที่ดีขึ้นได้มาผูกธุรกิจด้วยกันแล้วเราก็ถามกันอยู่ทุกวันค่ะว่าเราจะทำยังไงให้มันดีขึ้นเพราะว่าเราทั้งคู่ก็ไม่ได้เก่งอะค่ะแล้วก็พยายามเรียนรู้แล้วก็พัฒนาอยากให้มันช่องมันปังอะค่ะด้วยความที่คนที่ทำมาแล้วอยู่กับตัวเลขอยู่กับคอนเทนต์จะทำอะไรให้มันดีขึ้นนะคะแล้วก็คุยกันตลอดว่าทำยังไงเขาทำกันยังไงเหรอคุณทำยังไงเหรออะไรเงี้ยแล้วก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันเนาะแล้วก็พยายามทำให้ทุกอย่างมันดีนะคะก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยละกันนะคะแล้วเพื่อนๆนะคะก็มีความคิดเห็นยังไงฟังทั้งหมดมาแล้วนะคะอยากให้ช่วยเอาจริงแนะนำหรือว่าอยากมีอะไรอยากจะบอกเรานะคะบอกไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเราก็ผ่านความเสียใจผ่านความผิดหวังมาหลายครั้งอาจจะด้วยเราตัดสินใจเร็วเชื่อคนง่ายนะคะมาครั้งนี้มันเหมือนเพื่อนคนนึงค่ะที่มาเล่าให้ฟังนะคะแล้วเพื่อนฟังแล้วเป็นยังไงอยากจะบอกอะไรกับเราพิมพ์มาคุยกันได้นะคะหลายความคิดเห็นของเพื่อนๆมันมีประโยชน์มากไม่ใช่แค่กับเราแต่กับหลายๆคนที่เข้ามาอ่านมันคือประสบการณ์มันคืออีกแง่มุมหนึ่งที่เฮ้ยมันเตือนสติอะไรเราได้ดีมากๆนะคะนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นก็มีอะไรก็มาแนะนำมาคุยกันได้แม้กระทั่งแอปนะคะจะรีวิวเรื่องแอปนะคะว่าใครเจอกันแล้วแต่งงานหรือได้เจอคนไม่ดีต้องระวังอะไรสแกมเมอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาบอกได้เลยนะคะมาแบ่งปันมาแชร์กันเราเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นๆได้มากเลยสำหรับคนที่เข้ามาอ่านหรือว่าผ่านเข้ามาฟังแล้วก็ได้กดเข้ามาอ่านคอมเมนต์นะคะเอาละค่ะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่เข้ามาฟังมาหาข้อมูลกันอีกเช่นเคยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะเพราะว่าคุณก็คือหนึ่งในคนที่ผลักดันแล้วก็ซัพพอร์ตให้ช่องของเราเติบโตนะคะแล้วก็เปิดการมองเห็นด้วยนะคะฝากแชร์นะคะเพื่อไปให้คนอื่นๆได้เห็นคลิปของเราให้มากขึ้นแล้วก็ทำให้คนได้รู้จักเราได้มากขึ้นด้วยเพื่อซัพพอร์ตให้ช่องของเราอยู่ได้ด้วยนะคะจะขอบคุณมากๆเลยนะคะฝากเพจแล้วก็กลุ่มด้วยนะคะในนั้นจะมีเนื้อหาสาระต่างๆมากมายนะคะนอกจากคลิปที่เราคุยเราเล่าเราแชร์แบบนี้แล้วนะคะก็จะมีในเรื่องของงานเอกสารนะคะแล้วก็รวมไปจนถึงแม่ๆที่เข้ามาแบ่งปันประสบการณ์ต่างๆมากมายเข้าไปดูไปหาข้อมูลกันได้เลยนะคะคลิปนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอันยังบ๊ายบาย